ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้ทุกท่านได้สมาทานพระกรรมฐานแล้วหลังจากนี้ไปขอทุกท่านให้ตั้งอิริยาบถอยู่ตามสมควรเพราะว่าการปฏิบัติในสถานที่ของตนก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องนั่งขัดสมาธิหรือพับเพียบอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะท่านจะอยู่ในอิริยาบถนั่งแบบไหนก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ให้เป็นไปตามความประสงค์อย่าให้เครียดสำหรับวิธีตั้งอารมณ์ในตอนหัวค่ำความจริงก่อนจะค่ำทุกท่านมีอาการเครียดจากการงานมาตลอดวันฉะนั้นเวลานี้อันดับแรกการเริ่มต้นให้ใช้การระงับกายสังขารด้วยอานาปานุสติสำหรับอานาปานุสตินี่บรรดาท่านทั้งหลายอย่าทิ้งเพราะเป็นกรรมฐานใหญ่คือการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกถือว่าเป็นการระงับความเหนื่อยและต้องอีกประการที่สองจงอย่าสร้างอารมณ์ให้เครียดเมื่อทรงอารมณ์อานาปานุสติได้ตามสมควรแล้วหลังจากนั้นก็ใช้กำลังของจิตพิจารณาตามความเป็นจริงในด้านของอริยสัจอริยสัจพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์อันดับแรกเราก็หันมาดูร่างกายของเราก่อนว่าร่างกายของเรานี่ตั้งแต่เกิดมามันมีความสุขและมีความทุกข์ทุกคนจะเห็นว่ามันมีแต่ความทุกข์พอลืมตาขึ้นมาใหม่ๆเราก็พบกับความทุกข์นั่นคือความรำคาญร่างกายรำคาญปากรำคาญตาต้องล้างหน้าล้างตาดีไม่ดีความทุกข์ก็ขับเราเข้าห้องน้ำห้องส้วมหลังจากนั้นตอนสายหน่อยความทุกข์ก็เกิดจากความหิวต่อไปความทุกข์จะเกิดจากการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจหรือความป่วยไข้ไม่สบายคืบคลานเข้ามาก็เป็นความทุกข์ร่างกายไม่มีการคล่องตัวเพราะอาศัยความเพิ่งแก่และร่างกายไม่ปกติก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์รวมความว่าโลกนี้ทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขร่างกายเราก็นำมาซึ่งความทุกข์ร่างกายคนอื่นก็นำมาซึ่งความทุกข์วัตถุธาตุต่างๆที่เราได้มาเราดีใจแต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้มาแล้วเกรงจะเก่าเกรงว่าจะสลายตัวอันนี้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เหมือนกันความห่วงใยฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายพึงทราบสมบัติของโลกนอกจากจะนำความทุกข์มาให้ในที่สุดมันก็นำความสลายตัวมาให้อย่างทรัพย์สมบัติทั้งหลายได้มาก็หมดไปร่างกายของเรามีอยู่มีแล้วก็ตายไปแต่การตายไม่ใช่สูญตามที่ท่านบางท่านพูดพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าการตายไม่สูญทำดีไปสู่สุคติทำชั่วไปสู่ทุกติขอทุกท่านตัดสินใจเดินตามความดีทางที่นำมาถึงความสุขแล้วก็ทำจิตให้มีการทรงตัวนั่นหมายความเราพบแต่สุขอย่างเดียวจนกว่าจะเข้านิพพานเราจะไม่พบกับแดนทุกข์คืออบายภูมิทั้งสี่มีสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นเราจะทำยังไงอันดับแรกก็บรรดาพระโยคาวจรทุกคนมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตายถ้าตายแล้วเราจะไม่ไปอบายภูมิใจจิตยอมรับนับถือคุณความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอนทำใจให้มั่นคงในคุณของพระไตรสรณคม
และก็ทรงศีลประจำตนให้บริสุทธิ์พระศีล227สมณเณรศีล10อุบาสกอุบาสิกาศีล5หรือศีล8ตามอัธยาศัยฆราวาสมีความศีล5เป็นมีความสำคัญทรงอารมณ์ให้ได้ตามนี้แล้วก็จิตใจตั้งไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายนี้มันพังเมื่อไรขอไปนิพพานจุดเดียวในเมื่อเราตั้งอารมณ์ไว้อย่างนี้แล้วก็ต้องทรงอารมณ์ทำอารมณ์ให้ทรงตัวนั่นอันดับแรกจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่นใครเขาจะดีใครเขาจะเลวก็ช่างเขา เราทรงกำลังใจของเราให้ปกติถ้าเราไปสนใจกับคนอื่นเรายังติคนอื่นแสดงว่าเรายังเลวถ้าเรามีความเลวมากแล้วก็นินทาคนอื่นมากแล้วก็ติคนอื่นมากถ้าเรามีความเลวน้อยก็นินทาคนน้อยติคนอื่นน้อยถ้าเราไม่มีความเลวเลยเราก็ไม่นินทาว่าร้ายใครไม่ตำหนิใครดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ไม่เคยตำหนิใครที่ไร้เหตุผลเว้นไว้แต่สาวกขององค์สมเด็จพระทศพลที่พระองค์ทรงหวังดีถ้าทำพลาดพระองค์ก็ทรงติทรงแนะแต่ว่าติเพื่อก่อแนะเพื่อก่อไม่ใช่หวังการทำลายกำลังใจส่วนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าทรงได้สมเด็จพระจอมไตรถือว่าท่านทรงสะเก็ดอยู่ในด้านของความดีในพระพุทธศาสนาต่อไปก็รักษากำลังใจด้านกระพี้ให้ทรงตัวนั่นก็คือหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลในตนเองสองจะไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีลสามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วแล้วข้อต่อไปเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์5ประการเข้ามาครอบงำจิตในเวลาที่เราทำสมาธิหรือวิปัสสนาญาณนิวรณ์5ประการคือความรักในระหว่างเพศถ้ามันเกิดขึ้นใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเข้าตัดทันทีแล้วก็โทสะหรือความไม่ชอบใจถ้ามันเกิดขึ้นใช้พรหมิหาร4หรือก็ศีล4อย่างใดอย่างหนึ่งที่ศึกษามาแล้วเข้าตัดทันทีเราจะไม่ยอมความง่วงให้เกิดขึ้นทำจิตใจเข้มแข็งจะรักษากำลังใจให้ทรงตัวไม่วอกแวกสายเกินไป ไม่ยอมให้กระสับกระส่ายเกินไปเราจะไม่สงสัยในผลความดีหลังจากนั้นแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ทำความรู้สึกว่าเราจะหวังดีกับคนสัตว์ทั่วโลกมีความรักเขาเท่ากับรักตัวเราปรารถนาในการเกื้อกูลเขาเท่ากับเราสงเคราะห์ตัวเราเองเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อคนอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วยเราจะไม่ซ้ำเติมเมื่อบุคคลอื่นเพลียงพล้ำ การทรงกำลังใจด้านนี้ท่านเรียกว่าเข้าถึงเปลือกความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเปลือกความดีถ้าเราทรงได้จิตใจจะเยือกเย็นอารมณ์จะเป็นสุขการทรงฌานสมาบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวจรจะมีการทรงตัวอารมณ์ใจจะไม่เคลื่อนไหวนอกจากฌานหรือสมาธิหรืออารมณ์ที่เป็นกุศลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพระโยคาวจรทุกท่านต้องรักษาอารมณ์นี้ตลอดวัน ฌานสมาบัติญาณต่างๆที่ได้จะทรงตัวหลังจากนั้นทบทวนทิพยญาณก็ดีปุพเพนิวาสานุสติญาณก็ดีการพบรูปพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์เทวดาหรือพรหมในการถอยหลังและลึกชาติเป็นการตัดกิเลสในการหลงจากความโกรธตัดมานะการถือตัวถือตนทรงอารมณ์ให้ปกติทำให้แจ่มใสจิตใจตั้งไว้โดยเฉพาะที่นิพพานยึดพระนิพพานเป็นที่มั่นตั้งใจไว้เสมอร่างกายนี้สลายตัวเมื่อไรความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา
จุดที่เราต้องการจริงๆนั่นก็คือพระนิพพานเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทตัดสินใจกำลังใจตามนี้แล้วนั้นหลังจากนี้ไปท่านจะใช้คำภาวนาว่าอย่างไงหรือพิจารณาว่าอย่างไงให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่านพยายามชำระใจให้สะอาดที่สุดเมื่อจิตใจสะอาดดีแล้วจับพระรูปประโฉมขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแล้วตั้งใจไปตั้งตรงไว้ที่นิพพานโดยเฉพาะจนกว่าจะหมดเวลาสำหรับเวลานี้จะตั้งเวลาให้บรรดาพระผู้คุมเสียงตั้งเวลาไว้แค่2 ทุ่มตรงเมื่อถึงเวลา2 ทุ่มตรงก็จะไปเปิดแผ่นเสียงอุทิศส่วนกุศลหลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็อยู่ตามอัธยาศัยที่เห็นว่าสบายหรือว่าแบบไหนสบายทำตามนั้นท่านจะภาวนาต่อไปพิจารณาต่อไปที่ปล่อยกำลังใจให้เป็นสุข ปราศจากมีความกังวลได้ก็ยิ่งดีอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าเวลาที่จะพูดก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความประสงค์สมผลในการที่จะบรรลุมรรคผลเข้าถึงพระนิพพานจงมีแด่ทุกท่านในชาติปัจจุบันนี้เถิด